ขนมไข่เต่าหรือขนมไข่นกกระทาจริงๆแล้วทำทานเองไม่ยากเลยครับส่วนผสมก็มีแค่มันเทศแป้งมันเกลือน้ำตาลและผงฟูแค่นั้นเองแต่การที่จะทอดออกมาให้กรอบนอกกรวงในหอมมันอร่อยก็ต้องอาศัยเทคนิคเล็กๆน้อยๆส่วนจะเป็นเทคนิคแบบไหนเดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยครับเราจะใช้มันส้มกันครับทำความสะอาดปอกเปลือกให้เรียบร้อยแล้วก็ลงมือหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเวลานึ่งจะได้สุกง่ายหน่อยครับพอน้ำเดือดเราก็เอามันใส่ซึ้งยกขึ้นนึ่งได้เลยครับมันเทศปริมาณไม่มากอย่างนี้ก็ใช้เวลานึ่งประมาณ15นาทีหรือว่าลองเอาซ่อมจิ้มดูก็ได้แต่เนื้อมันนิ่มจิ้มทะลุนี่ก็แสดงว่ามันสุกใช้ได้แล้วครับไม่ต้องรอให้มันเย็นนะครับจัดการเอาสากมาตำได้เลยหรือว่าจะใช้อุปกรณ์อย่างอื่นก็ได้ครับยีให้เนื้อมันละเอียดเป็นลักษณะแบบนี้ครับจากนั้นเอาน้ำตาลไอซิ่งใส่ลงไป100 กรัมครับเหตุที่น้าตึงใช้น้ำตาลไอซิ่งก็เพราะว่ามันละลายง่ายกว่าน้ำตาลทรายครับทำการคนผสมให้น้ำตาลไอซิ่งละลายเข้ากันดีกับเนื้อมันครับจากนั้นก็ใส่เกลือป่นลงไปประมาณครึ่งช้อนชาทีนี้ก็เอาแป้งมันที่เราชั่งไว้ค่อยๆทยอยเทผสมลงไปทีละน้อยครับเหตุที่ต้องผสมลงไปทีละน้อยก็เพราะว่ามันในแต่ละล็อตเนี่ยบางทีมันก็แฉะบางทีมันก็แห้งเราอาจจะไม่ได้ใช้แป้งทั้งหมดที่เราชั่งไว้ซึ่งเราก็ต้องค่อยๆสังเกตเนื้อสัมผัสเอานะครับว่ามันมีความแห้งหนึบตามที่เราต้องการแล้วหรือยังเนี่ยแบบนี้ก็ยังแฉะไปนิดนึงผสมแป้งลงไปได้อีกหน่อยครับนี่คือเคล็ดลับข้อที่1ในการทำขนมไข่เต่าของน้าตึงครับตอนนี้เราก็ได้เนื้อสัมผัสที่ต้องการแล้วครับจะต้องมีความแห้งหนึบพอที่จะปั้นขึ้นรูปได้พอนวดแป้งจนได้เนื้อสัมผัสที่ต้องการแล้วเราก็จะมาใส่ผงฟูลงไป1 ช้อนชาเหตุที่ใส่ผงฟูลงไปตอนหลังนี่ก็เพราะว่าถ้าเราใส่ทีแรกเนี่ยตัวเนื้อมันเขาจะมีความร้อนอยู่มากผงฟูก็จะทำงานไปซะก่อนเราจึงมาใส่ในขณะที่เนื้อมันเย็นตัวลงแล้วครับก่อนนำไปทอดก็ปั้นขนมเป็นขนาดสักประมาณเหรียญ5 บาทซึ่งทอดแล้วเนี่ยขนมก็จะพองฟูขึ้นมาเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวครับตั้งน้ำมันจนร้อนแล้วก็ลดไฟลงเป็นไฟกลางครับนำขนมทยอยลงทอดได้เลยรอให้ขนมเขาเซ็ตตัวสักหน่อยแล้วก็ค่อยๆคนเพื่อไม่ให้ขนมเขาติดกันทอดด้วยไฟกลางอย่างนี้ไปเรื่อยๆหมั่นคนเป็นระยะโดยทอดไปประมาณสัก15 นาทีหรือสังเกตดูว่าผิวขนมเริ่มเปลี่ยนสีมีความตึงตัวขึ้นเราก็จะใช้กระชอนคนขนมเร็วๆซึ่งเทคนิคที่ทำให้ขนมพองฟูกรอบนอกนุ่มในเนี่ยก็คือการใช้กระชอนขยี้ลงน้ำหนักมือสักหน่อยหนึ่งทำแบบนี้ไปเรื่อยๆขนมก็จะค่อยๆพองฟูขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับสำหรับเรื่องไฟที่ใช้ทอดเนี่ยน้าตึงแนะนำว่าเบื้องต้นก็ใช้ไฟกลางๆทอดไปก่อนสังเกตดูว่าระดับไฟขนาดไหนที่เหมาะสมซึ่งทุกคนก็จะเจอจุดที่สมดุลในที่สุดครับใช้กระชอนขยี้จนขนมขึ้นฟูสีสวยก็เป็นอันว่าตักขึ้นได้แล้วนะครับข้อควรระวังก็คือถ้าขนมยังสุกไม่ได้ที่เนี่ยเมื่อเราตักขึ้นมาแล้วขนมเขาจะยุบตัวอันนี้ต้องสังเกตและระวังกันให้ดีๆนะครับไป
เป็นยังไงกันบ้างครับขนมไข่เต่าหรือขนมไข่นกกระทาสูตรนี้ทอดออกมาเหลืองสวยกรอบนอกกลวงในรสชาติหอมหวานมันอร่อยมากครับยังไงก็อย่าลืมเทคนิค3ข้อที่น้าตึงแนะนำไปนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าตึงถึงรสกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ